โอเคเริ่มเลยสวัสดีตอนเช้ากิจโอเคนะครับเราก็มาเอ่อเปิดไฟล์ก่อนแล้วกันอ้าวเปิดผิดอันนี่อย่างนี้ตัวอย่างนะเปิดปุ๊บดูนะใส่ยอดคอมก็ต้องใส่คอลัมน์ I ใส่คอลัมน์นี้นะใส่หมดเลยทุกตัวอันนี้คอลัมน์ I นี้ยอดขายไม่ใช่ทุกทีคอลัมน์ I คอมทีนี้ก็ยอดขายตรงนี้เลื่อนมาเลยเลื่อนมาอยู่ที่ AG นี่คือใส่ยอดขายเดี๋ยวยอดขายเราก็ให้ปุ๊บอันนี้ยอดยอดนับคอลัมน์ F ยอดนับอันนี้เรานับได้เท่าไหร่เราใส่อันนี้นะจำไว้ว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยห้ามไปทำอะไรเด็ดขาดนะอืมแค่นี้ง่ายๆโอเคนะเดี๋ยวถ้าไงก็ค่อยว่าทีนี้เอาคร่าวๆ